เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งการนอนหลับจนครบ 8 ชั่วโมงก็ยังไม่ช่วยให้ความรู้สึกเหนื่อยล้าจางหายไป คุณตื่นมาพร้อมกับร่างกายที่หนักอึ้งและจิตใจที่ยังรู้สึกเหมือนไม่ได้พักจริงๆ นั่นเป็นเพราะว่ามนุษย์เราไม่ได้ต้องการแค่การนอนหลับ แต่เราต้องการการพักผ่อนถึง 7 ด้านที่ทำงานสอดประสานกัน หากการนอนคือการชาร์จแบตเตอรี่ การพักผ่อนด้านอื่นๆ ก็คือการซ่อมแซมส่วนประกอบที่สึกหรอภายใน หากคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยแบบอธิบายไม่ได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่า การพักผ่อนด้านไหนที่คุณกำลังขาดหายไป และจะเริ่มต้นเยียวยามันได้อย่างไร การพักผ่อนด้านแรกที่ทุกคนรู้จักดีคือ การพักผ่อนทางกาย แต่ความลับคือมันแบ่งออกเป็น2 รูปแบบ รูปแบบแรกคือการรับมือหรือ passive rest เช่น การนอนหลับหรือการงีบระหว่างวัน ซึ่งเป็นการปล่อยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองโดยอัตโนมัติ แต่อีกรูปแบบที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การรุกหรือ active rest นี่คือการทำกิจกรรมเบาๆ เพื่อฟื้นฟูระบบไหลเวียนและกล้ามเนื้อ เช่น การทำโยคะยืดเหยียด การนวดผ่อนคลาย หรือแม้แต่การปรับท่านั่งทำงานให้ถูกต้อง กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายไม่สะสมความเครียดจนเกินไป ต่อมาคือด้านที่ 2 การพักผ่อนทางจิตใจ สังเกตไหมว่า แม้คุณจะนั่งอยู่เฉยๆ แต่ในหัวกลับมีเสียงความคิดตีกันตลอดเวลา ตารางงานที่ยังไม่เสร็จ หรือเรื่องกังวลที่ยังหาทางออกไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คือขยะทางจิตใจที่คอยกัดกินพลังงานของคุณ วิธีพักผ่อนทางใจที่ดีที่สุดคือ การอนุญาตให้สมองได้หยุดพักจากการประมวลผล ลองฝึกจดบันทึกสิ่งที่ค้างคาในหัวลงบนกระดาษก่อนนอน เพื่อบอกสมองว่า เรื่องเหล่านี้ถูกจัดเก็บไว้แล้ว หรือหาช่วงเวลาสั้นๆระหว่างวัน เพื่ออยู่กับความว่างเปล่า โดยไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอก สิ่งนี้จะช่วยให้ใจคุณเบาลง และกลับมามีสมาธิได้อีกครั้ง ด้านที่ 3 คือการพักผ่อนทางประสาทสัมผัส ในโลกยุคปัจจุบัน เราถูกโจมตีด้วยสิ่งกระตุ้นตลอดเวลา แสงสีฟ้าจากหน้าจอสมาร์ทโฟน เสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่แสงไฟในที่ทำงานที่สว่างจ้าเกินไป ประสาทสัมผัสของเราถูกใช้งานจนล้า โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ลองปิดสวิตช์ทุกอย่างดูบ้าง ปิดเสียงโทรศัพท์ ปิดไฟให้นิ่งเงียบ หรือใช้การประคบเย็นที่ดวงตา เพื่อปัดขาดจากแสงชั่วคราว เพียงแค่ 5-10 นาที ของการอยู่กับความมืดและเงียบสงบ ระบบประสาทของคุณจะได้รับการรีเซ็ตอย่างมหาศาล ด้านที่ 4 คือการพักผ่อนทางจินตนาการ หากคุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือต้องแก้ปัญหาที่ซับซ้อนอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะกำลังเผชิญกับภาวะจินตนาการแห้งแล้ง การพักผ่อนด้านนี้ไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการพาร่างกายไปสัมผัสกับความงาม พาตัวเองออกไปเดินในสวนสาธารณะ มองดูความเขียวขจีของใบไม้ ฟังเสียงน้ำไหล หรือชื่นชมงานศิลปะที่คุณชอบ เมื่อคุณปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งไปกับความงามของธรรมชาติหรือศิลปะ จินตนาการของคุณจะถูกเติมเต็มด้วยพลังงานใหม่ๆ และความสดใสจะกลับคืนมาในความคิดของคุณอีกครั้ง ด้านที่ 5 คือการพักผ่อนทางอารมณ์ นี่คือด้านที่หลายคนมักละเลย เพราะเราถูกสอนให้เข้มแข็งและเก็บอาการอยู่เสมอ แต่การพักผ่อนทางอารมณ์คือการมีพื้นที่และเวลาที่คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้100%โดยไม่ต้องเสแสร้งว่าสบายดี ลองหาใครสักคนที่คุณไว้ใจ เพื่อพูดความจริงเกี่ยวกับความรู้สึกที่อยู่ภายใน การได้ระบายความเปราะบางออกมา คือการปลดปล่อยน้ำหนักที่กดทับใจออกไป และทำให้คุณรู้สึกเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ด้านที่ 6 คือการพักผ่อนทางสังคม ซึ่งมีความหมายที่น่าสนใจมาก มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องอยู่คนเดียวเสมอไป แต่มันคือการแยกแยะระหว่าง
ความสัมพันธ์ที่ดึงพลังกับความสัมพันธ์ที่เติมพลัง หากคนรอบข้างทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยที่ต้องพูดคุยหรือพยายามทำตัวให้เป็นที่ยอมรับนั่นคือสัญญาณว่าคุณต้องการพักผ่อนทางสังคมลองพาตัวเองออกมาจากกลุ่มที่ใช้พลังงานสูงแล้วไปใช้เวลากับคนที่ยอมรับในตัวคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยหรือการเลือกที่จะอยู่คนเดียวเพื่อสำรวจความต้องการของตัวเองก็เป็นหนึ่งในการพักฟื้นทางสังคมที่ยอดเยี่ยมและด้านสุดท้ายคือการพักผ่อนทางจิตวิญญาณสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของศาสนาเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราการมีความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายและเรามีจุดมุ่งหมายบางอย่างในการดำรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิการสวดมนต์หรือการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นสิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มช่องว่างในใจที่การพักผ่อนด้านอื่นทำไม่ได้เมื่อจิตวิญญาณของคุณมีที่ยึดเหนี่ยวความเหนื่อยล้าในชีวิตประจำวันจะกลายเป็นเรื่องที่เล็กลงการพักผ่อนทั้ง7ด้านนี้ไม่จำเป็นต้องทำให้ครบทุกอย่างในวันเดียวลองสังเกตตัวเองดูอย่างซื่อสัตย์ว่าความเหนื่อยล้าที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้มาจากจุดไหนกันแน่แล้วเริ่มให้ความสำคัญกับการเยียวยาจากจุดนั้นก่อนร่างกายและจิตใจของคุณคือเครื่องยนต์ที่ล้ำค่าที่สุดการอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างแท้จริงไม่ใช่ความพ่ายแพ้หรือความขี้เกียจแต่มันคือการเตรียมความพร้อมเพื่อที่คุณจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสง่างามและมีพลังอีกครั้งหากเรื่องราวในวันนี้ช่วยให้คุณเห็นทางออกของความเหนื่อยล้าก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับคนที่คุณรักได้รับรู้ไปด้วยกัน